เปโกบัญญาปรับเซตติ้งครั้งใหญ่ในฮังการีถึงตามหลังมาร์คมาร์เก็ตอยู่ 14.8 วินาทีแต่กลับมามีความรู้สึกที่ดีขึ้นบนรถอีกครั้งเขาเปลี่ยนจุดเล็กๆบนตัวรถทำให้เข้าโค้งและเบรกมั่นใจยิ่งขึ้นหลังเจอปัญหาล้อหลังลอยบ่อยๆสนามบาร์เซโลนาที่จะถึงเป็นสนามที่ไหลลื่นกว่าและเขาเคยชนะที่นี่ทั้งโพลสปรินต์และเลสหลักตอนนี้บัญญาล้างอันดับที่3คะแนนแชมเปี้ยนชิพแต่ถูกมาโคเบนเซกี้ไล่มาตามเหลือ31แต้มบัญญาเผยชัดว่าเราจะเดินหน้าต่อไปเพื่อยืนยันฟอร์มที่ดีอีกครั้ง